ดีค่ะดิฉันนางสาวสีทรเอกพันธ์ดิฉันนางสาวทานตะวันริมประชาค่ะผมนายณัฐนัยริมสกุลครับผมค่ะสวัสดีวันนี้นะคะพวกเราก็เป็นตัวแทนของกลุ่มสัญญาณไฟจราจรค่ะซึ่งวันนี้จะเป็นวันที่พวกเราจะได้ไปสอบถามผู้คนนะคะเกี่ยวกับทัศนคติของไฟจราจรที่ผู้คนเขามีกันนะคะถ้างั้นพวกเราก็ไปสอบถามกันเลยค่ะชื่ออะไรครับผม ผมอาจารย์ยุทธนาแสนสุริวงศ์ครับคุณครูครับคุณครูคิดว่าสัญญาณไฟจราจรนั้นมีข้อดีและข้อเสียยังไงครับข้อดีก็คือช่วยให้เราเมื่อคนที่เคารพกฎระเบียบจราจรก็ทำให้ปลอดภัยนะครับและก็เป็นสิ่งที่ดีด้วยนะครับส่วนข้อเสียก็คือในบางครั้งนะครับอย่างช้ามากๆเช้าตรู่เนี่ยอย่างถ้ามีไฟแดงปุ๊บผมมาตลาดเจอไฟแดงเนี่ยมันยังมืดอยู่ผมก็ไม่อยากจอดก็ขี่เลยไปเลยแบบนี้ฮะบางทีมันก็ไม่เหมาะเวลามันก็ไม่คงใช้ก็มีนะครับชื่อมาร์คครับมานะครับผมคิดยังไงครับกับสัญญาณไฟจราจรว่ามีข้อดีและข้อเสียยังไงครับในเรื่องสัญญาณไฟจราจรที่ผมไม่มีข้อตินะเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ทางกฎหมายเขาได้วางแผนวางอะไรทุกอย่างเกี่ยวกับสัญญาณไฟมาดีแล้วแต่ว่าที่มีข้อเสียจริงๆน่าจะเป็นวินัยของผู้ขับขี่มากกว่าซึ่งเขาไม่เคารพในกฎของว่าสัญญาณตัวนี้เนี่ยควรที่จะออกรถควรที่จะหยุดรถยังไงแต่ก็ยังนิยมฝ่าฝืนกันก็อยากให้ปลูกฝังประชาชนให้มีวินัยเรื่องของการรักษากฎตามสัญญาณไฟจราจรมากกว่านี้ชื่ออะไรครับผมชื่อสาธินีพินาภูค่ะชื่อเล่นชื่อนิ้งค่ะครับผมคุณคิดว่าสัญญาณไฟจราจรนั้นมีข้อดีและข้อเสียยังไงครับข้อดีของสัญญาณไฟจราจรล่ะคะก็ทำให้เราลดอุบัติเหตุไปได้ค่ะแล้วก็ทำให้รถแบบการสัญจรของรถเป็นระเบียบค่ะส่วนข้อเสียล่ะคะไฟจราจรบางพื้นที่ก็มีเวลานานไปอาจทำให้เราเสียเวลาชื่อริต้าค่ะต้าครับคุณคิดว่าสัญญาณไฟจราจรนั้นมีข้อดีและข้อเสียยังไงครับข้อดีก็คือ1นะคะก็ทำให้รถเป็นระเบียบมากขึ้นลดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุส่วนข้อเสียก็คืออาจจะทำให้เราเสียเวลาแบบเวลาเรามีธุระเร่งด่วนก็ทำให้เราเสียเวลามากขึ้นค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรหรอคะอยู่ม.ไหนวันนี้พี่จะมาถามว่าคิดทัศนคติของน้องเกี่ยวกับสัญญาณไฟจราจรนะคะคิดว่ามันมีผลดีหรือเสียยังไงคิดว่ามีผลดีค่ะเพราะทำให้ท้องถนนมีความเป็นระเบียบมากขึ้นค่ะลดการเกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนสำหรับผลเสียก็คิดว่าทำให้ผู้คนอาจจะเสียเวลาและเกิดหงุดหงิดนะคะทำให้รู้สึกอารมณ์เสียอะไรแบบนี้ชื่อชันธิดาค่ะเรียกแกก็ได้ม.ไหนม.5 ทับ 3วันนี้นะคะจะมาถามทัศนคติเกี่ยวกับสัญญาณไฟจราจรนะคะว่าคิดว่ามันมีผลดีหรือว่าผลเสียต่อการดำรงชีวิตยังไงอะคะก็ผลดีก็ลดอุบัติเหตุแล้วก็รถติดด้วยรถบางครั้งรถติดบางครั้งไงแล้วก็ข้อเสียก็เรื่องเวลาเนี่ยนะคะเวลาบางทีมันก็นานเกินไปเหมือนคนรีบๆอย่างเงี้ยรถโรงพยาบาลอะไรมันก็นานเกินไปบางทีสวัสดีค่ะชื่อเชมค่ะคุณเชมคิดว่าสัญญาณไฟจราจรเนี่ยมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียยังไงคะข้อดีก็ไม่เกิดอุบัติเหตุค่ะข้อเสียก็เวลาเร่งด่วนอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้เป็นติดเราไม่สะดวกในการเดินทางเวลาที่เรารีบค่ะค่ะนี่ก็คือทัศนคติของเชมนะคะขอบคุณค่ะชื่ออะไรคะน้องชัดคิดว่าสัญญาณไฟจราจรนี่มีข้อดีหรือข้อเสียยังไงลดอุบัติเหตุแล้วก็ทำให้การจราจรไม่ติดขัดข้อเสียล่ะไปโรงเรียนช้าครับไปโรงเรียนช้าไม่ใช่ตื่นสายเหรอไม่เกี่ยวค่ะสวัสดีค่ะอยู่ชั้นม.3 ทับ 5ค่ะชื่อลาลิตาผงอินม.3 ทับ 5ค่ะค่ะวันนี้พี่จะมาถามทัศนคติเกี่ยวกับสัญญาณไฟจราจรนะคะว่าคิดว่ามันมีผลดีหรือว่าผลเสียยังไงค่ะสำหรับผลดีข้อดีก็ลดการเกิดอุบัติเหตุค่ะข้อเสีย
แล้วก็ขี้เกียจรอน่าเบื่อ ค่ะ อะไรประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะอ๋อน้องโอมมีทัศนคติยังไงเกี่ยวกับสัญญาณไฟจราจรว่ามีข้อดีหรือข้อเสีย ก็ทำให้มีจังหวะในการขับรถที่ปลอดภัยมากขึ้นครับ อ๋อแล้วข้อเสียล่ะ ข้อเสียก็มันอาจจะช้าไปนิดนึงถ้าเกิดว่ามีหลายเลน อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ